จากนั้นท่านต้องทำความคุ้นเคยกับที่นี่จับหน้าองครักษ์ไว้ให้แม่น พอแล้วพูดมานานมากจนหูชาไปหมดแล้วเนี่ย คำสั่งของท่านประมุขขอรับประมุขกล่าวว่าท่านจะคิดถึงผู้อาวุโสหยางจนลืมภารกิจของตัวเอง ครั้งนี้ไม่ว่ายังไงข้าจะต้องทำสำเร็จแน่ เฮ้ยยังไม่ทันได้เห็นดาบตะวันก็ถูกไล่ออกจากสำนักแล้วหยางชิงก็ถูกกักบริเวณอีก จะทำยังไงดีเนี่ย แม่นางหยางแม่นางหยางไอ้ยาทำไมจากมาไม่บอกสักคำเล่า เจ้าสำนักถึงกับออกปากไล่ข้าเองข้าจะหน้าด้านอยู่ได้เหรอ เจ้าสำนักก็แค่ คิดว่าข้าเป็นหญิงชาวบ้านที่มีดีแต่เปลือกไม่คู่ควรกับหยางชิง แม่นางหยางอย่าคิดแบบนี้สิเจ้าสำนักก็แค่อยู่ในช่วงที่ยากจะยอมรับ อีกอย่างอาจารย์อาหยางกับอาจารย์อาเหยามั่นหมายกันตั้งนานแล้ว งั้นเจ้าก็ว่ามาสิข้ากับอาจารย์อาเหยาของเจ้าใครดีกว่ากัน ไอ้หยาคือ เจียงเหยียนข้าผิดหวังในตัวเจ้ามากข้าดีกับเจ้าขนาดนี้คำถามง่ายๆเจ้าก็ตอบไม่ได้เหรอ เจ้าอย่าลืมล่ะว่าใครหาคนช่วยถอนพิษให้พวกเจ้าแล้วใครช่วยพวกเจ้าจัดการกับชาวบ้านที่หยางหลิวผิดหวังจริงแม่นางหยางแม่นางหยางอย่าเพิ่งไปสิ ๆทำไมตรงนั้นมีคนเยอะจังมีเรื่องอะไรเหรอ อ๋อช่วงเวลานี้ของทุกปีสำนักเมคาจะรับสิทธิ์ใหม่นี่คือจุดสมัครสอบนะทุกคนที่อยากเข้าสำนักเมคาก็จะสมัครกันที่นี่และเข้าร่วมการคัดเลือก การคัดเลือกสิทธิ์ใหม่เหรอ ดูเรื่องอะไรบ้าง แหมก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ไม่มีเงื่อนไข เพียงแต่การคัดเลือกนี้ไม่ได้ผ่านกันง่ายๆเราผู้อาวุโสจะตรวจสอบด้วยตัวเอง งั้นสิทธิ์สำนักเมคาที่เพิ่งเข้ามาใหม่อยู่ในสำนักได้ตลอดเหมือนกับพวกเจ้าหรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้วสิทธิสำนักเมคาหากไม่มีภารกิจพิเศษก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงเขา น่าสนุกข้าจะไปดูหน่อย หาแม่นางหยาง เจ้าสำนักแม่นางหยางไปแล้วขอรับคิดไม่ถึงว่านายจะเป็นคนแบบนี้ เพื่อเงินก็ขายอาจารย์อาหยางเฉยเลยอาจารย์อาไม่กินอะไรมา5 วันเพราะว่านางขอร้อง แบบนี้ก็ดี ให้หยางชิงได้เห็นท่าแท้ของคนคนนี้จะได้ตัดใจเสียแต่ตอนนี้ สร้างหวยเรียกเขาออกมาเถอะเขาไม่กินไม่ดื่มเลย ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนก็ทนไม่ไหว ขอรับเจ้าสำนักสุดท้ายก็เป็นท่านที่เป็นห่วงอาจารย์อาที่สุด หวังว่าเขาจะเข้าใจความหวังดีของข้า ไม่ต้องห่วงนะขอรับอาจารย์อารู้จักผิดชอบชั่วดีไม่เป็นทางทอดทิ้งสำนักเพื่อสตรีคนเดียวแน่นอน เอ๊ะขอทางหน่อยขอทางหน่อย แม่นางหยาง ขอทางหน่อยขอทางหน่อย แม่นางหยาง เจ้าอย่ามาห้ามข้านะข้าจะเข้าสำนักเมคาด้วยการผ่านการทดสอบจะได้อยู่ต่ออย่างภาคภูมิดูซิว่าใครจะรังเกียจข้าอีก แม่นางหยางงั้นเจ้าต้องคิดให้ดีๆถ้าเจ้าเข้ามาในสำนักก็ต้องเรียกเขาว่าอาจารย์อาในสำนักเมคาระหว่างอาจารย์กับศิษย์มันเป็นไปไม่ได้แน่ เข้มงวดขนาดนั้นเชียว โอ้ ก็แค่สิทธิ์อากับสิทธิ์หลานไม่ใช่เหรอ งั้นถ้าเจ้าเป็นศิษย์น้องของข้าเจ้าสำนักก็ยิ่งไม่ยอมรับเข้าไปอีกนะ ตอนนี้เขาก็ไม่ยอมรับข้าอยู่แล้วข้าไม่สนข้าจะอยู่ที่สำนักเมคาข้าไม่เพียงแต่จะตามติดหยางชิง แต่ข้าจะรักกับหยางชิงให้เขาอกแตกตายไปเลย แม่นางหยาง เจ้าปล่อยข้านะ อาจารย์อา มีอะไร แม่นางหยางนางไม่อยากถูกเจ้าสำนักไล่เลยจะเข้าสำนักเมคาตอนนี้ลงชื่อเรียบร้อยแล้วคาดว่าใกล้จะเข้าร่วมคัดเลือกแล้ว อาจารย์อาท่านอย่างไรดีขอรับ อาจารย์อาท่านจะไปไหน ข้าจะลงเขา แต่ท่านถูกกักบริเวณอยู่ จะ นะ ไปบอกเจ้าสำนักเรื่องแต่งงานก่อนหน้านี้ ข้าคงคิดมากไป กลับมาแล้วข้าจะอธิบาย ภูมิลำเนาของแม่นางคือตำบลหยางหลิว ชื่อ หยางวังเย่ข้าชื่อหยางวังเย่ หยางวังเย่ชื่อเดียวกับธิดาเทพนาทีเซื่องเย่เลยแม่นางรอสักครู่ข้าขอตรวจสอบสิทธิ์ที่มาจากหยางหลิวก่อน พี่ชายผู้อาวุโสหยางชิงก็เป็นคนตำบลหยางหลิวเหมือนกัน ที่ข้ามาสำนักเมคาทั้งหมดเป็นเพราะเขาบอกว่ากระดูกของข้าแข็งแรง มีพรสวรรค์ในการฝึกวรยุทธ์ถ้าไม่เชื่อท่านลองจับดู แม่นางหยางข้าเชื่อ แม้แต่อาจารย์อายังชมท่านงั้นท่านก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องจับแล้ว เชิญเข้าไปเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าเป็นถึงผู้สืบทอดเจี้ยนชวน ฝึกวรยุทธ์มาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้สำนักจะตกต่ำแต่พ่อข้ามักจะบอกว่าข้ามีพรสวรรค์เงื่อนไขการทดสอบสำนักเมคาไม่ได้สูงขนาดนั้นข้าต้องเข้าให้ได้แม่นางคนที่ทดสอบเจ้าเมื่อครู่เหมือนจะเป็นผู้อาวุโสวังหยวนห้าวเขาเข้มงวดมาตลอดไม่ได้กลั่นแกล้งเจ้าหรอ แค่คำถามเด็กๆพวกนี้ เขาจะแกล้งข้าได้เหรอ คนฝึกยุทธที่ไหนจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ ข้าชื่อเจงวีเจ้าล่ะ อย่างวังเย่ นี่ผู้เจ้าดูสิเป็นผู้อาวุโสหยางแห่งสำนักเมคาอาจารย์หยางพวกเราโชคดีที่ได้เป็นศิษย์ใหม่ของสำนักเมคาต้องเรียกว่าอาจารย์อาด้วยความเคารพนะ อาจารย์อาเหรอ ใช่แล้ว หนุ่มขนาดนี้เชียว อายุน้อยกว่าข้าอีกกระมัง นั่นสิ นี่ก็อายุน้อยเกินไปกระมัง ผู้อาวุโสหยางมีพรสวรรค์สูงส่งวรยุทธ์เหนือกว่าศิษย์รุ่นเดียวกัน เป็นผู้อาวุโสที่อายุน้อยที่สุดในสำนักเมคา ตอนนี้มีศิษย์รุ่นหลังหลายคนที่อายุมากกว่าเขา เดี๋ยวทุกคนก็จะชินเอง พี่ชายท่านนี้ดูเหมือนจะรู้จักสำนักเมคาดีข้าชื่ออย่างวังเย่ไม่ทราบว่าพี่ชาย ซูหมิง ผู้อาวุโสมาแล้ว การทดสอบรอบสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากผู้อาวุโสทั้งหลายหารือกัน พวกเจ้าผ่านการทดสอบทั้งหมด ยอดเลย ผ่านไปหมดเลยอ่ะ คารวะเจ้าสำนัก นี่คือศิษย์ใหม่ที่เพิ่งเข้าสำนักในปีนี้เหรอ ดูท่ามีพรสวรรค์ใช้ได้เลยนะ เจ้าสำนักเฟิง เจอกันอีกแล้วนะ อะไรกัน เจ้า เจ้ากลายเป็นศิษย์สำนักเมคาได้ยังไง ใครให้เจ้าผ่านการคัดเลือก เจ้าสำนัก แม่นางหยางทั้งร่างกายพรสวรรค์และนิสัยล้วนเป็นเลิศ ให้นางเข้าสำนัก มีอะไรไม่เหมาะสมหรือ นางน่ะเหรอ เป็นเลิศ เจ้ารู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายไปเท่าไหร่ ถึงเชิญนางออกไปได้ นางก็คือหญิงชาวบ้านที่ทำให้สิทธิ์น้องหยางหลงจนโงโหไม่ขึ้นหรือคือเงินข้าไล่นางไปตอนนี้เลยดีไหม นี่ไล่สิทธิ์ที่เพิ่งเข้ามา ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้สำนักเมคาไม่เหลือความน่าเชื่อถือกันพอดี เจ้าสำนักไม่ต้องห่วง การสอบเข้าสำนักอีก1 เดือนนางต้องไม่ผ่านแน่ ถึงตอนนั้นก็ไล่นางออกไปอย่างสมเหตุสมผล ภายใน1 เดือน หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นเจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด อย่างชิง ท่านถูกปล่อยตัวออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนี้ข้าเป็นศิษย์สำนักเมคา สามารถเข้าออกสำนักเมคาได้อย่างเปิดเผย อย่างว่างเย่รู้ไหมว่าตัวเองทำอะไรลงไป วันนี้น่ะเหรอ อ๋อ ท่านรู้ไหม ข้าใช้แค่ไม่กี่กระบวนท่าก็ทำให้พวกผู้อาวุโสตะลึง เข้าสำนักเมคาได้อย่างสบายๆ ข้าเก่งใช่ไหม รู้ไหมว่าการเป็นศิษย์หลานของข้าหมายถึงอะไร ท่านกังวลเรื่องนี้เหรอ นี่ก็เป็นแค่คำเรียกขาน ต้องใส่ใจขนาดนั้นเชียว สำคัญขนาดนั้นเลย ข้าไปก่อนนะ ไม่สำคัญหรือไง แล้วในใจเจ้ามีอะไรสำคัญ อย่างชิง ท่านเป็นอะไรไป ท่านเป็นแบบนี้ ข้ารู้สึกกลัวนะ ว่างเย่ข้าผิดไปแล้ว ทำไมจู่ๆท่านถึงเรียกชื่อข้าล่ะ ท่านโกรธเหรอ ทำไมทุกครั้ง เจ้าถึงทำเหมือนไม่รู้อะไรเลย ทุกวันตั้งแต่กลับมาจากหุบเขาปี้ลั่วม้าที่เจ้าขี่ข้าเป็นคนตรวจสอบด้วยตัวเอง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาถึงให้เจ้าขี่ ข้าไม่รู้เลย ข้าจำวันเกิดของเจ้าได้ แม้จะไม่ใช่วันเกิดจริงๆ แต่ข้าก็จำได้แม่น แล้วเจ้าล่ะ เจ้าเคยถามวันเกิดข้าบ้างไหมข้ารู้ว่าเจ้าชอบกินอาหารรสชาติแบบไหน แล้วเจ้าล่ะ เวลากินข้าว เจ้าเอาแต่เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบให้ข้ากิน คิดว่าข้าจะชอบเหมือนกับเจ้าเหรอฮะ แต่ที่จริงเจ้าไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าข้าชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร ท่านให้เวลาข้าหน่อยสิ ข้าพยายามอยู่ พอกลับมาที่สำนักเมคา ข้าบอกเจ้าว่า ข้าอยากแต่งงานกับเจ้า แล้วเจ้าล่ะ เจ้าคิดว่าข้ากำลังล้อเล่นใช่ไหม
จ้าเคยถามไหมว่าข้าจะให้เจ้าอยู่ที่ไหนคิดจะบอกกับเจ้าสำนักอย่างไร เพราะว่าข้าเชื่อใจท่านไง ไม่ใช่ เจ้าไม่เคยบอกความคิดที่แท้จริงของเจ้าให้ข้าฟัง พอเจอเรื่องอะไร เจ้าก็เอาแต่พูดวกไปวนมา เจ้าคิดว่าข้าจัดการได้ง่ายเหรอ เจ้าเห็นข้าเป็นอะไร ไม่ใช่อย่างนั้น ข้าแค่อยากตามใจท่าน ตามใจข้าเลยด้วยการเข้ามาเป็นศิษย์หลานของข้า เจ้าคิดอะไรอยู่กันแน่ เจ้าสำนักเฟิงไม่อยากให้ข้าเป็นตัวถ่วงท่าน คิดทุกวิถีทางเพื่อไล่ข้าไป เพราะข้าอะไรอาวรณ์ท่านถึงได้คิดวิธีนี้ขึ้นมา อย่างชิง ตอนนี้ข้าจะเรียกท่านว่าอาจารย์อา ไม่คิดว่าข้าเรียกท่านว่าอาจารย์อาแล้วน่าขำดี ห เหร น้า อ ขำเหรอบนโลกนี้ศิษย์หลานของข้ามีมากมายแม้แต่ชื่อข้ายังจำไม่ได้ หน้าตาก็จำไม่ได้ ต้องให้ทักก่อนถึงรู้ข้าอยากมีศิษย์หลานเพิ่มอีกคนอย่างนั้นเลยเจ้าเป็นศิษย์หลานคนสำคัญอย่างนั้นหรือไง อย่างชิงท่านหมายความว่ายังไง มีอะไรก็พูดออกมาตรงๆอย่าอ้อมค้อม อย่างว่างเจ้เจ้ารู้ไหม เจ้าทำให้ความพยายามของข้าสูญเปล่า ข้ากำลังยื้อยุดกับเจ้าสำนักกำลังคุมเชิงเขา ข้ากำลังขอร้องเขาให้ข้าแต่งงานกับเจ้า อีกไม่นานเขาก็จะใจอ่อนแล้ว ท่านบอกเขาว่าจะแต่งงานกับข้าจริงๆเหรอ เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ อีกไม่กี่วัน เขาก็จะใจอ่อน 5 วันมานี้ข้าไม่ได้กินข้าวเลยสักคำ ข้าต้องการอะไร ต้องการให้เจ้าเป็นศิษย์หลานข้าเหรอ คือว่า 时光流转，沙漏倒数着天长地久。 อย่างว่างแย่เจ้ามันไม่มีหัวใจ เจ้ารู้ทั้งรู้ว่าข้าชอบเจ้า แต่กลับเลือกเข้าสำนักเมคา คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่น เจ้าเห็นข้าเป็นอะไร ท่านไม่ได้บอกข้าสักหน่อย ข้าจะไปรู้ได้ยังไง ข้าไม่เคยบอกเหรอ ถ้าไม่เคยบอก นี่จะมาโทษข้าได้ยังไงอะข้าก็ใจผิด ท่านก็ไม่ยอมพูดตรงๆ ท่านไม่พูดตรงๆ ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าท่านอยากให้ข้าทำอะไร ท่านให้ข้าไปคิดเอาเอง ใช่ ข้าเอาแต่ให้เจ้าคิดเอาเอง แล้วที่ข้าพูดไปยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ งั้นเจ้าก็คิดเอาเองเถอะ อย่างชิง อย่างชิง ถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือกับข้า ไม่พูดกับข้าดีๆ ข้าจะไม่แต่งงานกับท่าน เจ้า แล้ว เป็นหญิงงามแห่งยุคอย่างนั้นเหรอ ข้าอยากแต่งกับเจ้านักหรือไง เข้ามาได้ อย่างชิง นี่เป็นนกกระทาตุ๋นหน่อไม้ที่ข้าทำให้ท่านเอง ท่านรีบชิมสิ ออกไป อาจารย์อา นี่ข้าใช้ความพยายามมากเลยนะ ไปเก็บหน่อไม้ที่อ่อนที่สุดมาทำให้ท่าน ท่านดูสิ มือข้าบาดเจ็บแล้วเนี่ย อาหารของข้ามีสิทธิ์ในห้องครัวรับผิดชอบดูแล เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง แต่ข้าอยากทำให้ท่านกินนี่นา ห้องของข้าน่ะมีแต่สิทธิ์ชายเท่านั้นที่เข้า หวังว่าแม่นางหยางจะปฏิบัติตามกฎ อย่าให้คนอื่นเข้าใจผิด จะได้ไม่ทำลายธรรมเนียม ธรรมเนียมเหรอ ข้าไม่สนใจธรรมเนียมหรอก ถ้าข้าสนใจธรรมเนียม ข้าจะตามท่านมาเข้าสำนักเหรอ ถ้าข้าสนใจธรรมเนียม ข้าจะคอยเอาใจท่านอยู่แบบนี้เหรอ อีกอย่าง ข้าเป็นคนอื่นเหรอ ข้าเป็นลูกศิษย์หญิงคนอื่นเหรอ ทำไมจะเข้าห้องท่านไม่ได้ นี่ท่านมีจิตสำนึกบ้างไหมอะ ที่ข้าทำทุกอย่างก็เพื่อท่าน ถ้ารู้ว่าท่านจะโกรธขนาดนี้ ข้าจะทุ่มเทไปมากมาย เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับท่านทำไม เพื่อเข้าสำนักเมคา ข้าเกือบต้องตาย เพื่อขุดหน่อไม้ให้ท่านก็เกือบจะตกหน้าผา เพื่อทำอาหารให้ท่านสักมื้อ ต้องแอบย่องเข้าไปในครัว ต้องระวังกังวลอยู่ตลอด แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร ข้าไม่เคยกินหน่อไม้ เจ้าไม่เคยรู้ นี่หรือเรียกว่าสนใจอะฮะ ชอบข้าเหรอ ข้าก็แต่ทุกคนชอบนี่ ทุกคนแล้วยังไงข้าคือข้า สิทธิ์หลานหยาง หากเจ้ามีใจ ก็จะไม่ทำน้ำแกงหน่อไม้ถ้วยนี้ให้ข้า และยิ่งไม่ควรสมัครเข้าสำนักเมคา ตอนที่ข้าอดอาหารเพื่อเจ้า ออกไป ออกไป
กินก็ไม่ต้องกิน ฮะสิน้องหยางอยู่นี่เองหรือฮะเอาเขาให้เจ้า เขาไม่ให้พูด แต่นี่อาจารย์หยางน่ะให้เจ้างั้นข้าไปก่อนนะอืม อย่างชิง ถ้ารู้อยู่แล้วว่าท่านปากเสีย แต่ในใจยังคิดถึงข้าอยู่ งั้นก็ขอบคุณขนมจากบุรุษในดวงใจแล้วกัน ท่านตื่นแล้วเหรอ ข้าแค่อยากแอบเข้ามาทำให้ท่านประหลาดใจ ถูกจับได้ซะแล้ว เจ้าเสียงดังขนาดนี้ เรียกว่าแอบเลย เอออืมคือว่า ลูกอมที่ท่านให้ข้าได้รับแล้ว แล้วก็ยาก็ได้รับแล้วอืม ใครบอกว่าข้าให้ลูกอมเจ้ากันน่ะออกไป คำว่าออกไปเนี่ยข้าฟังจนเบื่อแล้วอืมเปลี่ยนวิธีพูดใหม่ได้ไหม อาจารย์อา หลายวันนี้ คิดถึงสิทธิ์หลานบ้างหรือไม่ ออกไป อืม ออกไป บังอาจ ข้าบังอาจแล้วจะทำไม อาจารย์อาใช่ว่าไม่มีประสบการณ์ เพราะงั้นจะลงโทษข้าอย่างไรล่ะ ถ้าเจ้ายังไม่ออกไป ข้าจะโยนเจ้าออกไป เฮ้ยอย่าสิข้าเพิ่งฝึกยุทธเสร็จ ยังไม่ทันได้กินข้าวเย็นเลย ตอนนี้ข้าหิวมากเลย ถ้าตอนนี้ข้าถูกท่านจับโยนออกไปต้องเป็นลมแน่ๆ ถ้าข้าเป็นลมไป อาจจะถูกเจ้าสำนักกับผู้อาวุโสจับได้ นี่ ไม่ค่อยดีกระมัง ที่แท้ก็หิว อยากหาของกิน ถึงได้นึกถึงความดีของข้า ท่านก็เห็นแก่ที่ข้าขยันฝึกฝนอย่างหนักทำอาหารให้ข้ากินสักมื้อสิข้าไม่ได้กินอาหารที่ท่านทำนานแล้ว อยากกินของอร่อย อยากกินของที่ท่านท งั้นยังไม่รีบลุกขึ้นอีก ำขอบคุณอาจารย์อาที่ทำอาหารให้ข้านี่ง้อผู้ชายทำไมยากขนาดนี้เฮ้ยถ้าหลิงอินอยู่ก็คงดี แต่บ้าหยวนอิ่งซิงดันพานางไป ไม่รู้ว่าตอนนี้ พวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง เคล็ดวิชาถามวารีต่างกับเพลงกระบี่เย่หนีเพลงกระบี่เย่หนีอิสระคล่องแคล่วเคล็ดวิชาถามวารีถึงจะช้าแต่รีบร้อน ทุกกระบวนท่าอยู่ที่ใจ ติดต่อกันไม่หยุด กระบวนท่าที่หนึ่งฟัน หมุน ฟัน ฝึกวรยุทธ์ห้ามวอกแวก พื้นฐานต้องมั่นคง อาจารย์อา
ท่าแรกของข้าฟันไม่ถูกเหรอ ออกกระบี่เร็วเกินไปใช้แรงมากเกิน ดูเหมือนจะกล้าหาญแต่กลับทำร้ายตัวเอง พวกเจ้าดูให้ดีข้าจะสอนแค่ครั้งเดียว อย่างว่างเย่เจ้าออกมา ฝึกกับข้าสักรอบ ความดีดั่งสายน้ำ น้ำเป็นประโยชน์แต่ไม่แย่งชิง จุดเด่นของเคล็ดวิชาถามวารี อยู่ในสถานที่ดี จิตใจสงบมีคุณธรรม พูดอย่างจริงใจ ยุติธรรมทำสิ่งต่างๆได้ดี ควบคุมเวลาได้ดี หยางชิง ท่านอยากเป็นอันธพาลต่อหน้าลูกศิษย์เหรอ ความสำคัญของตอนฝึกกระบี่ห้ามโลเลคิดฟุ้งซ่าน ฟันแทงสะบัดปักและใช้กลยุทธ์ ทุกคนเห็นชัดหรือยัง เห็นชัดแล้ว ฝึกต่อไปเถอะ เจ้าค่ะ หยางชิง ตอนบ่ายลงโทษข้าไปแล้ว ตอนนี้ไปงานเลี้ยงรอบกองไฟเป็นเพื่อนข้าได้ไหม ข้าไม่เคยไปเข้าร่วมงานเลี้ยงรอบกอง ถ้าไม่ ไฟ สน ต่อไปทุกกิจกรรมที่ข้าเข้าร่วมท่านก็ต้องไปด้วย ข้าไม่สะดวกจริงๆ พอข้าไป พวกเขาก็จะอึดอัด กิจกรรมคืนนี้ก็จะไม่สนุกแล้ว เจ้าไปเถอะ ข้าจะรอเจ้าตรงนี้ อืม ถ้าท่านไม่ไปเขาก็ไม่ไป หยางชิง นี่อาจครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่ข้าได้เข้าร่วมงานเลี้ยงรอบกองไฟของสำนักเมคานะท่านไปกับข้าหน่อยได้ไหม ก็ได้ งั้นไปเลย โอ้ยสนุกจังเลยวู้ฮู้ข้ารอเวลานี้มานานแล้ววู้เอาเต็มที่ไปเลยเอ๊ะอาจารย์อาหยางมาแล้ว อาจารย์อาหยาง ข้านึกว่าอาจารย์อาจะไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ซะอีกอะ ใครบอกเขาไม่ชอบล่ะ พวกเจ้าไม่ชวนเขาเองต่างหาก ใช่ไหม อาจารย์อาหยาง ใช่ ดีจังเลย ถ้ารู้ว่าอาจารย์อาหยางชอบแต่แรก ข้าคงชวนอาจารย์ไปนานแล้ว อาจารย์อาไปย่างปลากัน ไปกันไปกัน โอ้ยจังเลยเยอะเลยอ่ะอาจารย์อาชนะ รอกันนี้อาจารย์นะ ผู้เจ้าก็นั่งลงเถอะไม่ต้องเกรง นั่งนั่ง ชิ ใครบอกว่ามีอาจารย์เหมือนมีผู้อาวุโสไง เจ้านกสองหัวพวกนี้ชอบหยางชิงมากนี่นะ สำนักเมคาของเราปีนี้หลังจากที่สิทธิพิสูเข้ามา ก็กลายเป็นหยกคู่แล้ว หยกคู่คืออะไรเหรอข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ ล้วนเป็นสิ่งที่สิทธิ์อย่างเราพูดเป็นการส่วนตัว คนข้างนอกก็รู้กันหมด แต่ว่าเจ้าสำนักพวกผู้อาวุโสไม่รู้ ถึงอย่างไรทุกคนก็ล้วนปิดบังพวกเขา ก่อนที่สิทธิพิสูจะเข้าสำนัก อาจารย์อาหยางก็คือหยกแห่งสำนักเมคา อาจารย์อาหยางข้าดื่มให้ท่านรีดให้ท่าน ใช่ใช่ ขอรับนี่ก็ดีนะ โอ้ดีใจ ข้าว่านะ ไม่ว่าจะเป็นซูอะไรก็สู้อาจารย์อาหยางไม่ได้ ในใจข้าอาจารย์อาหยางหล่อที่สุดแล้ว แต่ว่าถึงอาจารย์อาหยางจะดูอารมณ์ดี แต่กลับไม่เคยล้อเล่นกับสิทธิ์หญิงอย่างพวกเรา คมกว่ากระบี่อีก เย็นชาสุดๆ แต่ว่าสิทธิพี่ซูกับพวกเราแล้ว อ่อนโยนน่ารักข้าชอบแบบนี้ แต่ว่าอาจารย์อาหยางหนักแน่นมั่นคงเป็นธรรมชาติข้าคิดว่าอาจารย์อาหยางดีกว่า ใช่ไหมล่ะ ใช่ ข้าก็คิดว่าอาจารย์อาหยางหล่อที่สุดนะ อาจารย์อาหยางหล่อมากเลยสีหน้าไวๆอะไรใช้ได้ที่ไหน โอ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย มาทำไม ไปกันเถอะ คนบางคนช่างคิดเพ้อเจ้อซะจริง ข้าบอกให้นะอย่างว่างแย่ อย่าฝันไปเลย เจ้าอยู่ที่สำนักเมคามีฐานะเป็นอาจารย์อากับศิษย์หลาน พวกเจ้าสองคนไม่มีทางที่อยู่ด้วยกันหรอก ข้าจะได้อยู่กับหยางชิงหรือเปล่า เจ้าเป็นคนตัดสินใจหรือไง เจ้าปากแข็งอะไร บางคนน่ะนะ ไม่ได้กินองุ่น ก็บอกว่าองุ่นเปรี้ยว แต่ว่าองุ่นจะเปรี้ยวได้ยังไง
สตรีขี้โมโหมีแต่คำพูดขี้อิจฉาองุ่นควรหวานยังไงก็หวาน เจ้า เฮ้ยคนที่ชอบกัน ไม่ว่าจะฐานะอะไร สุดท้ายก็จะได้อยู่ด้วยกัน รู้ไหมเรียกว่าอะไร นี่เรียกว่ารักใคร่ซึ่งกันและกัน จดจำเอาไว้ในใจ เป็นตายร่วมกันไม่เปลี่ยนแปลงจนวันตาย อย่าได้ใจไปเลย ใกล้จะสอบแล้วเฮ้ยบางคนอีกไม่นาน ก็ต้องใส่หัวออกไปจากสำนักแล้ว เฮ้ยบังเอิญจังบังเอิญจังอาจารย์อาหยางเพิ่งบอกว่าจะฝึกวิชาให้ข้ามีเขาคอยสอนให้ เรื่องผ่านการสอบก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ความสามารถเจ้า ถ้าเจ้าสอบผ่านแล้วก็ ตั้งแต่นี้ไปข้าลู่เสวียนจะเดินถอยหลังเลย ไม่ต้องเดินถอยหลังหรอก ก็แค่ อยู่ห่างๆข้าหน่อยก็พอ พอฟังคำพูดที่อิจฉาเยอะเข้า มันเสียวฟัน เจ้า อย่างว่างเย่ อาจารย์อาหยาง คุยกันตั้งนาน พวกเรามีคำถาม ไม่รู้ว่าควรถามไหม ถ้าข้าบอกไม่ควร เจ้าจะไม่ถามเลย อันนั้นก็ปิดบังอาจารย์อาไม่ได้อะนะ พวกเราสงสัย อาจารย์อา คนที่ไร้ความปรารถนาอย่างท่าน มีคนที่ชอบหรือไม่ นั่นสิ อาจารย์อาทำตัวลึกลับ บอกหน่อยสิขอรับ คงไม่ใช่ธิดาเทพนั่นหรอกนะ เอ๊ะธิดา ผู้ เท หญิ พ งที่ยอดเยี่ยมอย่างอาจารย์อา จะต้องเลือกคนที่หน้าตาสวยใช่ไหมแต่ที่ดาเทพปิดหน้าทั้งวัน ไม่รู้สวยหรือไม่ คนที่อาจารย์อาชอบ ต้องเหมือนกับอาจารย์อาเหยาโดดเด่นจิตใจกว้างขวางสิ ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมอาจารย์อา อาจารย์อาหยาง ท่านบอกว่าข้ายังฝึกเคล็ดวิชาถามวารีได้ไม่ดี ท่านสอนข้าหน่อยได้ไหม ตามเข้ามา อ้าว เอ๊ะ นี่ อ้าว อาจารย์อา อาจารย์อา ทำไมไปแล้วอ่ะอ้าว เอาไปแล้วเหรอ อาจารย์อา อะไรเนี่ย ท่านจะพาข้าไปดูอะไร ถึงแล้วเจ้าก็จะรู้เอง มีชิงช้าได้ยังไงเนี่ย หลายวันก่อนพบที่นี่โดยบังเอิญก็เลยพาเจ้ามาดู ชอบไหม ชอบ อย่างชิง นั่งสิ อย่างชิง ท่านมองข้าสิ ข้าเป็นแบบที่ท่านชอบ เหมือนที่เหล่าศิษย์พูดไหม ข้าไม่ชอบที่พวกเขาพูดแบบนั้น ข้ารู้อยู่แล้ว เพราะท่านชอบคนอย่างข้าใช่ไหม เจ้าเป็นแบบนี้ ก็พอใช้ได้ ท่านพูดอีกครั้งสิ ข้าเป็นแบบที่ท่านชอบหรือเปล่า ใช่ข้าชอบเจ้าที่สุดเลยล่ะ อย่างชิง ท่านช่วยข้าทวนกฎสำนักได้ไหม ทำไม ในสนามประลองแอบพูดกับคนอื่นไม่ใช่เลยว่าเกลียดการเรียนกฎสำนัก อยากจะถูกไล่ออกจากสำนักเร็วๆ ตอนนี้เป็นศิษย์1 เดือนยังไม่หนำใจ ยังคิดจะเป็นศิษย์หลานของข้าต่อไปเหรอ ท่านแอบฟังข้าพูดเหรอ โถ่เอ้ย ข้าก็แค่ไม่ชอบลู่เสวียนน่ะ เจ้าสนใจนางทำไม เป็นคนก็ต้องมีศักดิ์ศรีสิ ข้าไม่อยากถูกคนอื่น หัวเราะเยาะเพราะสอบไม่ผ่าน ข้าจะต้องสอบผ่านให้ได้ ให้พวกเขารู้ว่าข้าอย่างว่างเย่จะจากไปเอง ไม่ใช่จำเป็นต้องจากไป รู้แล้ว นั่งดีๆล่ะ ว้าว ผู้ใดเข้าสู่สำนักข้าจำเป็นต้องยึดถือกฎระเบียบ อาจารย์มุ่งมั่นสืบสารคุณธรรมระมัดระวังตนในทุกขณะ รู้คุณต่อผู้มีพระคุณ การพูดและทำไม ท่านขยับไปทางนั้นให้ข้านั่งหน่อยสิ ตรงนั้นก็มีเก้าอี้ ไปนั่งสิ ข้าต้องอยู่ใกล้ท่านจะได้ฟังที่ท่านสอนให้ชัดๆ ต้องมั่นคงอย่าเฉยไฉเมื่อมั่งคั่ง
และต้องซื่อตรงสั่งสมคุณธรรม ย่อมได้ผลบุญตอบแทน ศึกษาคัมภีร์นักปราชญ์จึงจะมีรากฐานมั่นคง เห็นโลกกว้างจึงจะมีวิสัยทัศน์ เมตตาผู้ด้อยโอกาส เคารพผู้อาวุโสเอ็นดูเด็กเล็ก แม้ปราดเปรื่องก็ต้องถ่อมตน ผลประโยชน์เป็นเรื่องชั่วคราว นี่ตื่นตรงนี้ข้าขีดเน้นเอาไว้ให้เจ้าแล้ว เจ้ากลับไปอ่านให้ละเอียด ตรงนี้ออกสอบบ่อย เข้าใจไหม ใช่อาจารย์อากฎของสำนักเยอะมากข้าจำไม่ได้หรอก ท่านช่วยข้าคิดหาวิธีหน่อยสิ ฟังอย่างเดียวไม่ได้แน่นอน เจ้าต้องเขียนจะได้จำแม่นขึ้น เยอะขนาดนี้ต้องเขียนไปถึงเมื่อไหร่ เขียน ใจกว้างดังขุนเขาทำตนภาคเพียรอย่าพยองลำพองว่าตนเก่ง ไม่ถือตนว่ามีคุณธรรม ใจกว้างดังขุนเขาทำตนภาคเพียรอย่าพยองลำพองว่าตนเก่ง ไม่ถือตนว่ามีคุณธรรม อายอาจารย์อาตัวอักษรนี่ทำไมเขียนยากจังข้าเขียนจนเมื่อยมือแล้ว ใจกว้างดังขุนเขาทำตนภาคเพียรอย่าพยองลำพองว่าตนเก่ง ไม่ถือตนว่ามีคุณธรรม อ๋อ ทำตนภาคเพียรอย่าพยองลำพองว่าตนเก่ง ไม่ถือตนว่ามีคุณธรรมทำตนภาคเพียรอย่าพยองลำพอง เจ้ามองอะไรให้เจ้าดูตัวหนังสือ เฮ้ยกฎสำนักจะดูดีเท่าท่านได้อย่างไร อย่าว่างเย่ ข้าท่องกฎสำนักได้หมดแล้ว อาเย่ อาจารย์หยาง อาจารย์อาหยางพวกเจ้าไปก่อนเลย ได้ อาจารย์อา ข้ามีของจะให้เจ้า ยันสอบผ่าน พกไว้ตั้งใจสอบนะ ข้าจะตั้งใจสอบ ขอบคุณอาจารย์อา รีบไปเถอะ ทุกท่านสำนักเมฆาของเรายึดมั่นในกฎมาตลอด จึงให้ความสำคัญกับการสอบกฎสำนักเป็นพิเศษ การสอบในวันนี้ห้ามมีการทุจริตเด็ดขาด หากจับได้ จะไล่ออกจากสำนักทันที เริ่มทำการทดสอบ
หมดเวลา ผู้อาวุโสเซิน เอ๊ะแม่นางลู่ นี่เจ้า ข้าสงสัยว่ามีคนเอาโพยเข้ามา โวยไหม โอ้ยดิใช่จะกล้านะ กล้ามากจริงๆไม่ได้ กล้ามาก ทำแบบนี้นะ ใช่เหรอ ทำเช่นนี้ได้อย่างไร ระวังคำพูดด้วย ลู่เซวนเซียนเจะมองข้าทำไม ผู้อาวุโสเซิน เมื่อครู่ตอนที่อยู่ข้างนอก เห็นอย่างว่างแย่เอาแต่ก้มหน้าก้มตา แถมยังยิ้มมีพิรุธอีก ข้าสงสัยว่านางดูโพย ลู่เซวนเซียน เจ้าอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีนะ กฎสำนักนี้ข้าใช้เวลาตั้งหลายคืนกว่าจะท่องได้ ใช่หรือไม่ใช่ เอาของออกมาก็รู้แล้ว เจ้าบอกข้าก็ต้องทำตามแล้วที่นี่คือการสอบของสำนักเมคาไม่ใช่ที่หุบเขาปี้ลวกของเจ้าสอดรู้สอดเห็นจริง จริงอยู่ว่านี่เป็นการสอบของสำนักเมคา แต่ในเมื่ออาจารย์ที่พวกเราเชิญมาเป็นพิเศษ มีข้อสงสัย ว่างเย่เจ้าก็เอาของออกมาเถอะเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์เถอะ ๆผู้อาวุโสเซินข้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่ข้านางบอกให้เอาออกมาข้าต้องทำตามด้วยเหรอทำไม ถ้านางบอกว่าข้าฆ่าคนข้าก็ต้องพิสูจน์เหรอทำไมนางไม่มาพิสูจน์เองเหรอว่าข้าฆ่าคนยังไง สิพี่ว่างแย่พูดถูก ใครเป็นคนกล่าวหาก็ต้องเป็นคนหาหลักฐาน จะให้คนที่ถูกใส่ร้ายต้องพิสูจน์ตัวเองทำไม อย่างว่างแย่ความน่าเชื่อถือของเจ้าไม่มีค่า เรื่องลักเล็กขโมยน้อย เจ้าก็ทำมาไม่น้อย พูดมากไม่มีประโยชน์ อย่างว่างเย่เอาของออกมา แม่นางลู่เจ้าหมายถึงสิ่งนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้ ข้าจะลองหาดู ฮะผู้อาวุโสท่านดูสิ นี่คืออะไร มีจริงด้วยไม่ต้องกล้าทำแบบนี้ ไม่ได้อะแบบนี้ได้ยังไง เธอเป็นคนแบบนี้เนี่ย ทำได้ยังไง จะพูดเหลวไหลนี่ไม่ใช่ของข้า หลักฐานทนโทษเจ้ายังจะปฏิเสธอีก นี่เป็นเนื้อหาในการสอบจริงๆ อย่างว่างเย่เจ้าโกงข้อสอบจริงๆเหรอ ว่าแล้วทำไมเจ้าถึงมั่นใจนัก ที่แท้ก็ขุดหลุมรอให้ข้ากระโดดลงไปนี่เอง ลู่เซวนเซียนดูเหมือนครั้งนี้เจ้าทำกันบ้านมาไม่น้อยนะ อย่างเช่น ลายมือข้าเจ้าก็เรียนแบบได้คล้ายทีเดียว แต่น่าเสียดายเจ้ายังไม่รู้จักข้าดีพอข้าไม่เคยใช้หมึกอูเจียงแบบนี้ พอใช้มือข้าก็จะมีผื่นแดงข้าจึงไปเก็บหญ้า5 วิญญาณจากหลังเขามาบดผสมลงไปในหมึก แบบนี้ก็จะไม่มีผื่นเล็กๆแล้ว พูดประเด็นสำคัญมา ผู้อาวุโสเซินท่านลองดมดูว่ามีกลิ่นหญ้า5 วิญญาณหรือเปล่า เป็นหญ้า5 วิญญาณจริง ผู้อาวุโสเซินท่านดูสิ เดิมทีไม่มีผื่นพวกนี้ หากข้าเอากระดาษนี่พกติดตัว เข้ามาในสนามสอบตั้งแต่แรก น่าจะเกิดผื่นขึ้นตั้งนานแล้ว แต่ผื่นเพิ่งมาขึ้นเอาตอนนี้ แสดงว่า ๆ กระดาษแผ่นนี้เพิ่งจะโผล่มาอยู่ข้างกายเจ้า ผู้อาวุโสเซินหลักแหลม ข้าเป็นพยานได้ ที่นางพูดเป็นความจริง เมื่อครู่ข้าสังเกตการสอบอยู่ข้างนอกตลอด อย่างว่างเย่เขียนด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีการทำผิดกติกาใดๆ ข้าก็แค่สงสัยเท่านั้น ไม่นางอย่างพิสูจน์ตัวเองได้ย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุด นี่ก็ พอใจกันทุกฝ่ายไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ยุติการสอบไว้ก่อน พวกเรามาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร
มาแล้วสิทธิ์น้องทุกคน การสอบครั้งนี้มีคนผ่านทั้งหมด15 คน 15 คนที่ข้าอ่านชื่อ ก็คือผู้ที่ผ่านการสอบครั้งนี้ อันดับที่ 1 ซูหมิง เก่งจัง อันดับที่ 2 หยางว่างเย่ ยินดีด้วย อันดับที่ 3 เจียงอีได้เลยยินดีด้วยได้เลย